หนังสือที่ผมอยากจะกลับไปแนะนำให้ตัวเองในตอนเด็กอ่านคือเล่มนี้ครับกฎ21 ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ความเป็นผู้นำคือเพดานความสำเร็จที่คนคนหนึ่งจะไปถึงครับมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับทุกความสำเร็จความมั่งคั่งความปรารถนาทั้งหมดนี้จะไปได้ไม่ไกลเกินกว่าความเป็นผู้นำที่ท่านมีซึ่งความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับความเป็นผู้นำที่แท้จริงคืออะไรทำไมทักษะหรือกรอบความคิดความเป็นผู้นำถึงมีผลกับทุกความสำเร็จในชีวิตหากเรายกระดับความเป็นผู้นำความสำเร็จในชีวิตของเราก็จะถูกยกระดับขึ้นตามไปด้วยฉะนั้นครับทุกท่านในเอพิโซดนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้แก่นแท้ความเป็นผู้นำผ่านหนังสือกฎ21 ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในพาร์ทนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของความเป็นผู้นำผ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมจำได้ว่าผมมีโอกาสได้ทำหนังสือเล่มนี้ในช่วงปีที่แล้วและผมยังเห็นว่ายังมีกฎอยู่บางข้อที่ผมสามารถคัดกรองเอามาทำในพาร์ทนี้ได้กฎทั้ง21 ข้อผมอาจจะบอกได้ว่าเพียงแค่10 ข้อก็อาจจะเพียงพอแล้วครับในการยกระดับความสำเร็จของท่านหากท่านอยากจะเรียนรู้เริ่มต้นความเป็นผู้นำผมจะเอาแก่นที่สำคัญผ่านหนังสือเล่มนี้มาให้ก่อนอื่นผมอาจจะบอกได้ว่าในช่วงก่อนหน้านี้ทุกๆครั้งที่ผมไปบรรยายแทบไม่มีการบรรยายไหนเลยที่ผมจะไม่พูดถึงทักษะนี้ครับทำไมความเป็นผู้นำถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลาเพราะสิ่งนี้ไม่ว่าท่านอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรมันเกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำอาจไม่ได้หมายถึงการนำคนอื่นเพราะบางครั้งคนที่นำได้ยากที่สุดคือตัวเราครับฉะนั้นการนำคนอื่นว่ายากแล้วการนำตัวเองยากยิ่งกว่าหากวันนี้ยังนำตัวเองไม่ได้การนำคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องที่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยและเราจะฝึกความเป็นผู้นำได้อย่างไรผมอาจจะบอกได้ว่าหากผมย้อนกลับไปในตอนเด็กได้ผมจะให้ตัวเองในตอนเด็กฝึกทักษะนี้ครับฝึกกรอบความคิดของความเป็นผู้นำมาดูกันว่าหากผมอยากจะบอกให้ตัวเองฝึกความเป็นผู้นำจะมีกฎข้อไหนที่ผมจะบอกตัวเองในตอนนั้นบ้างผมสรุปออกมาเป็น9 ข้อครับทั้ง9 ข้อนี้คือแก่นหลักของหนังสือเล่มนี้เรามาดูข้อแรกกัน The First Law ครับสำหรับข้อนี้ครับกฎแห่งเพดาน The Law of the Lid ความสามารถในภาวะผู้นำของท่านคือตัวกำหนดความสำเร็จในชีวิตของท่านครับผมได้เขียนเรียบเรียงไว้ในสมุดเล่มนี้หากทุกท่านยังจำตอนแรกได้ความสำเร็จของเราจะไปได้ไม่ไกลเกินกว่าความเป็นผู้นำที่เรามีครับทำไมความเป็นผู้นำถึงเป็นตัวกำหนดเพดานความสำเร็จคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าความเป็นผู้นำที่แท้จริงคือเรื่องของการมีอิทธิพลที่ดีต่อผู้อื่นวันหนึ่งครับทุกท่านก็จะต้องประสบความสำเร็จทุกท่านก็จะมีชื่อเสียงแต่ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ในฐานะมนุษย์คือสัตว์สังคมมนุษย์ที่สามารถอยู่รวมกันได้ย่อมสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาหากท่านไม่มีความเป็นผู้นำท่านจะไม่มีทางเรียกความร่วมมือมาจากคนอื่นได้เลยบทเรียนหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ทั้งจากชีวิตส่วนตัวและตำราความสำเร็จทุกคนครับตัวท่านตัวผมเองเราต่างมีความเก่งมีความเชี่ยวชาญอยู่ในตัวเองครับแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งถ้าเราไม่สามารถเอาความเชี่ยวชาญของผู้อื่นมาร่วมกับเราได้ความสำเร็จของเรามันจะตันครับมันจะไปได้ไม่ไกลหากพูดถึงในแง่มุมของธุรกิจสิ่งนั้นเราเรียกว่า connection ความสัมพันธ์ทางธุรกิจคู่ค้าหรือแม้แต่ลูกค้าของท่านเองฉะนั้นครับหากเรามีความเป็นผู้นำเราจะเรียกร้องความร่วมมือจากผู้อื่นได้หากเรามีความเป็นผู้นำเราจะพิชิตใจคนได้และถ้าเราพิชิตใจคนได้ผู้คนจะไม่มาร่วมมือกับเราได้อย่างไรนี่คือกฎข้อที่1ครับความเป็นผู้นำคือตัวกำหนดเพดานความสำเร็จในชีวิตก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีเรื่องราวอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พบกับแบรนด์ Quality ครับต้องบอกก่อนว่าวิถีชีวิตของผมเป็นคนที่ใช้ร่างกายหนักมากแล้วงานที่ผมทำก็ต้องใช้พลังงานสมองหนักพอสมควรการทำพอดแคสต์จับใจความเอาบทเรียนสำคัญมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นการใช้พลังงานสมองที่หนักมากครับและประจวบเหมาะครับที่ก่อนหน้านี้แบรนด์ Quality ติดต่อเข้ามาซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเพื่อคนไทยโดยเฉพาะความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ CEO Founder ของเขาครับผมอาจจะบอกได้เลยว่าแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้ควรค่าแก่การเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน
และการที่เราจะรับสปอนเซอร์เข้ามาเราจะต้องรู้ปณิธานของเขาเราจะต้องรู้คุณค่าที่แท้จริงของเขา Why หรือปณิธานของ Quality ครับเขาจะต้องการส่งเสริมพัฒนาการให้คนไทยเขาต้องการดูแลสมองให้กับคนไทยและเมื่อผมได้ไปศึกษากระบวนการผลิตของเขาการผลิตของเขาใส่ใจทุกขั้นตอนวัตถุดิบทั้งหมดจะต้องเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมที่สุดฉะนั้นนี่จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรค่าเอามาแนะนำให้คุณผู้ฟังครับและหากคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บ clarity.asia/the library สำหรับกฎข้อต่อไปครับกฎแห่งอิทธิพล the law of influence ครับคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาได้เขียนประโยคนึงที่เรียบง่ายมากในเรื่องของความเป็นผู้นำก่อนอื่นผมจะถามคุณผู้ฟังทุกท่านก่อนหากผมพูดถึงความเป็นผู้นำที่ดีผู้นำที่ดีในอุดมคติของท่านเป็นอย่างไรครับหลายท่านก็จะตอบคล้ายๆกันผู้นำที่ดีต้องถ่อมตัวรับฟังมีวิสัยทัศน์กล้าคิดกล้าทำมีความเชี่ยวชาญมีความสามารถมันจะไม่หลุดกรอบไปมากกว่านี้ครับแต่คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาได้สรุปออกมาได้สั้นแล้วเรียบง่ายมากคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาบอกเลยครับเรื่องของผู้นำมันคือเรื่องของอิทธิพลครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นอิทธิพลในภาษาอังกฤษก็คือ influence ครับอิทธิพลในที่นี้ก็คือผู้นำที่ดีไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาจะส่งอิทธิพลที่ดีต่อผู้อื่นเสมอบางครั้งเขาสามารถส่งอิทธิพลนั้นโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรสักคำเดียวในชีวิตของเราจะเจอผู้นำหลายแบบมากแต่ผมเชื่อว่าผู้นำทุกคนที่เราเจอหรือแม้แต่ตัวท่านเองเราต่างอยากจะเป็นผู้นำที่ดีทั้งนั้นครับผู้นำที่ดีจะส่งพลังบวกจะส่งอิทธิพลจะส่งความรู้ความเชี่ยวชาญสร้างคนขึ้นมาอีกคนหนึ่งนั่นแหละครับคือที่มาที่ไปของผู้นำที่ดีทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองตอบดูในทุกวันนี้ท่านส่งอิทธิพลที่ดีหรือไม่ดีให้กับผู้อื่นครับเพราะเรื่องของอิทธิพลมันก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ดีครับมันจึงไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งท่านจะทำงานอะไรไม่สำคัญเลยหากท่านสามารถส่งต่ออิทธิพลที่ดีให้กับคนรอบตัวได้ท่านคือผู้นำและท่านคือผู้นำที่ยอดเยี่ยมและในวันหนึ่งความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมของท่านก็จะไปดึงดูดความสำเร็จอื่นๆตามมาในท้ายที่สุดนี่คือกฎข้อที่2กฎแห่งอิทธิพลครับผมชอบข้อนี้มากต่อไปกฎข้อที่3กฎแห่งกระบวนการครับ the law of process ความสำเร็จในการเป็นผู้นำไม่สามารถสร้างได้ภายในชั่วข้ามคืนพูดง่ายๆเลยก็คือหลังจากที่ทุกท่านฟังคลิปนี้จบท่านก็จะยังไม่เป็นผู้นำที่ดีถ้าท่านไม่เคยฝึกเพราะสิ่งนี้ครับใช้เวลานานมากเขาไม่ได้ทำกันเป็นวันเขาไม่ได้ทำกันเป็นเดือนเขาฝึกกันเป็นปีๆครับหรือบางทีอาจจะต้องใช้เวลาถึงชั่วอายุคนทักษะความเป็นผู้นำจึงต้องใช้ law of process ต้องกระทำวันแล้ววันเล่าฝึกฝนวันแล้ววันเล่าวันนี้เราได้เรียนรู้พรุ่งนี้ท่านอาจจะล้มเหลวจากการฝึกฝนครั้งแรกแต่เจ้าความล้มเหลวในครั้งนี้ก็จะต่อยอดไปบันไดสู่ความสำเร็จของท่านในท้ายที่สุด trust the process ครับเราจะไม่สามารถยกระดับความเป็นผู้นำจนกลายเป็น the executive หรือผู้นำระดับ5ภายในวันเดียวอย่างแน่นอนเพราะสิ่งนี้มันยากครับแต่เพราะมันยากมันท้าทายมันจึงเป็นทักษะที่ควรค่าแก่การฝึกฝนนั่นเองหรือถ้าหากให้พูดในอีกแง่หนึ่งครับทุกทักษะที่มันมีความหมายเรื่องอะไรก็ตามที่เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอทุกความยากจะต้องใช้วินัยเข้ามาจับทักษะความสำเร็จอันนี้ถ้าเราไม่มีวินัยเราจะไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นได้เลยทุกความสำเร็จอาจจะไม่ต้องพึ่งพรสวรรค์ครับแต่ต้องพึ่งกุญแจดอกหนึ่งที่เรียกกันว่า consistency ความสม่ำเสมอเราไม่สามารถออกกำลังกายวันนี้และพรุ่งนี้หุ่นดีได้เลยไม่มีทางครับเพราะบางคนครับอาจจะต้องทำนานมากจนลืมไปแล้วว่าเขาใช้เวลานานเท่าไหร่หรือทุกความเชี่ยวชาญที่ต้องการจะฝึกฝนกฎ 10,000 ชั่วโมงท่านยังจำได้ไหมครับใครก็ตามที่อยากจะเป็น number one ในทักษะอะไรก็ตามอย่างน้อยครับ 10,000 ชั่วโมงแล้วเจ้า 10,000 ชั่วโมงนั้นจะต้องเป็น 10,000 ชั่วโมงที่พัฒนาขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจะฝึกย่ำอยู่กับที่ก็ไม่ได้นี่แหละครับคือความท้าทายต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4กฎแห่งการเพิ่มเติม the law of addiction ผู้นำคือผู้เติมเต็มความปรารถนาของผู้อื่นครับพูดได้อีกอย่างก็คือผู้นำคือผู้รับใช้ความฝันครับหากท่านเป็นหัวหน้าคนแต่ไม่สามารถรับใช้ความฝันของผู้ตามได้เขาก็คงไม่ตามท่านใช่ไหมครับเหตุผลที่เราศรัทธาในใครสักคนเป็นเพราะว่าเขาสามารถตอบสนองความปรารถนาของเราได้มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะต้องเข้าใจความปรารถนาของผู้อื่นหากทุกท่านยังจำหนังสือ The Seven Habits ได้จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่ง Seek first to understand then to be understood จงรับฟังความปรารถนาของผู้อื่นก่อนและเมื่อนั้นท่านค่อยแสดงความปรารถนาของตนเองไปหากผู้นำไม่รับฟังผู้อื่นหากผู้นำยึดถือความปรารถนาของตนเองเป็นใหญ่อีกไม่นานเขาก็จะกลายเป็นหัวหน้าที่ไร้ซึ่งความเป็นผู้น
เท่านั้นเอง และทีนี้ครับคนก็จะไม่ตามความสำเร็จของเขาก็จะเจอเพดานมันก็จะโยงกลับไปที่ข้อที่1ฉะนั้นหากท่านอยากจะยกระดับความเป็นผู้นำเป็น giver ครับลองดูว่าคนที่ตามท่านอยู่หรือคนรอบตัวของท่านในตอนนี้แท้จริงแล้วเขามีความปรารถนาอะไรและตัวเราในตอนนี้สามารถส่งต่ออิทธิพลด้านบวกเพื่อที่จะตอบสนองต่อความปรารถนาของคนคนนั้นได้หรือไม่นี่ครับคือหลักในการสร้างความเป็นผู้นำที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเป็นผู้ให้รับฟังผู้คนครับนี่คือกฎข้อที่4ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5ครับกฎแห่งการนับถือ the law of respect ผู้คนจะตามผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าตนผู้ตามจะตามคนที่เก่งกว่าเขานั่นเองหากเรามีความเป็นผู้นำนั่นเป็นเรื่องที่ดีครับแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญในงานที่เราทำด้วยเพราะถึงจุดหนึ่งทุกท่านก็จะต้องทำงานใช่ไหมครับคนจะไม่ตามคนที่อ่อนแอกว่าตัวเองครับนั่นคือกฎที่สำคัญมากย้อนกลับไปในบรรพบุรุษนะครับหากทุกท่านลองคิดภาพชนเผ่าใดก็ได้ผู้นำชนเผ่ามักจะเป็นคนที่ร่างกายกำยำแข็งแกร่งมีสุขภาพแล้วสามารถเอาชนะผู้คนอื่นๆได้มันเป็นมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วครับรวมไปถึงสรรพสัตว์อื่นๆสัตว์ตัวไหนที่แข็งแกร่งมากที่สุดก็จะได้เป็นผู้นำฝูงสัญชาตญาณนั้นยังอยู่ในมนุษย์ทุกวันนี้ครับผู้คนจะตามคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองแต่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ด้านร่างกายแล้วอาจจะมีเรื่องของสติปัญญาความมั่งคั่งหรือแม้แต่อำนาจหากท่านอยากจะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมแน่นอนครับท่านจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่โดดเด่นและแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปสิ่งเหล่านี้ฝึกได้ครับผมอาจจะถามทุกท่านก่อนท่านมีความเชี่ยวชาญอะไรบ้างที่ต้องการฝึกในตอนนี้ความมั่งคั่งของท่านจะยกระดับสิ่งนี้ได้อย่างไรลองถามกับตัวเองดูครับนี่คือกฎแห่งการนับถือผู้ตามจะตามคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองต่อไปกฎข้อที่6กฎแห่งภาพครับ the law of picture ตัวอย่างที่เห็นจะเด่นกว่าคำสอนเสมอพอถึงจุดหนึ่งครับคุณผู้ฟังก็จะได้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้มีอิทธิพลกับคนอื่นเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงคนรอบตัวเราอยากจะเปลี่ยนนิสัยใครบางคนแต่นั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดครับสิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดในโลกก็คือการเอาความคิดของเราไปไว้ในใจของผู้คนนั่นคือสิ่งที่ยากมากแต่มันทำได้ครับทำอย่างไรกฎข้อนี้ครับกฎแห่งภาพคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ครับเขาได้เขียนลงไปในหนังสือว่าตัวอย่างที่ท่านทำให้ผู้คนเห็นจะเป็นภาพสะท้อนสิ่งที่ท่านเป็นได้ชัดเจนมากที่สุดและเมื่อท่านมีความสำเร็จที่ครอบครองไว้แล้วผู้คนจะตามท่านโดยที่ท่านไม่ต้องไปโต้เถียงกับใครสักคำเดียวผมชอบเรื่องราวหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้ทำเป็นคลิปสั้นนะครับหลายครั้งที่เรามีความฝันเรามีความสำเร็จที่ได้นิยามเอาไว้แล้วแต่เราเลือกที่จะไปโต้เถียงกับคนอื่นก่อนเพราะเมื่อเรามีความฝันครับจะเริ่มมีคนไม่เข้าใจเราจะเริ่มมีคนพูดจาดูถูกความฝันของเราซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติมากแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไปโต้เถียงกับคนเหล่านั้นท่านกำลังใช้เวลาอย่างสูญเปล่าครับเพราะเมื่อคนสองคนมาโต้เถียงกันต่างฝ่ายต่างก็จะยึดมั่นในความเชื่อและความคิดของตนเองซึ่งมันก็ไร้ประโยชน์ในทางตรงกันข้ามหากท่านสามารถเอาผลลัพธ์จากความสำเร็จสร้างให้มันเกิดขึ้นได้นั่นแหละครับคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดมันคือกฎแห่งภาพภาพที่เห็นได้ด้วยตาย่อมชัดเจนและโดดเด่นกว่าคำพูดที่ฟังได้ด้วยหูตัวอย่างที่ท่านกระทำจะเป็นคำสอนที่ดีเสมอและผู้คนจะตามท่านกฎแห่งภาพครับหากท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงใครท่านก็จะต้องเป็นคนนั้นหากเราอยากจะสอนใครท่านก็จะต้องเป็นในสิ่งที่ตัวเองสอนเท่านั้นเองต่อไปจะเป็นกฎข้อที่7ครับกฎแห่งการจัดลำดับสิ่งสำคัญ priority นั่นเองผู้นำจะต้องจัดลำดับสิ่งสำคัญเมื่อท่านไปอยู่ในตำแหน่งของการเป็นผู้นำหรือท่านเริ่มจะมีอิทธิพลกับผู้อื่นงานของท่านจะเยอะแน่ๆเพราะท่านจะมีความสำเร็จที่ได้ครอบครองไว้ในส่วนหนึ่งหากท่านไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ท่านจะเจอกับความยุ่งเหยิงท่านจะไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญบางทีการที่เราลงมือกระทำโดยไม่ได้จัดลำดับความสำคัญการลงมือทำนั้นอาจจะกลายเป็นการเดินถอยหลังก็ได้เพราะเราไม่มีแผนนั่นเองคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาได้บอกเอาไว้ว่าผู้นำจะสนใจแต่ปัญหาตรงหน้าตลอดเวลาไม่ได้ครับเพราะผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์เพราะคนเดียวที่จะมองเห็นอนาคตคือผู้นำในชีวิตก็เช่นกันครับเราจะสนใจแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ได้เราจะมัวแต่บ่นกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วไม่ลงมือแก้ไขไม่ได้ครับเพราะเราต่างก็เป็นผู้นำในชีวิตของตนเองท่านจะต้องมีวิสัยทัศน์ว่าปัญหาในตอนนี้ที่เจออยู่มันจะส่งผลอะไรกับความสำเร็จในอนาคตได้หรือไม่หรือมันเป็นโอกาสอะไรที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นท่านมองเห็นโอกาสได้เสมอครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรก็ตามและผมเชื่อว่าในทุกๆครั้งที่ตัวผมเองไปถามว่าความเป็นผู้นำที่แท้จริงผู้นำหรืออุดมคติของท่านจะเป็นแบบไหนคำตอบหลักๆที่ผมจะได้ก็คือผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์
จะต้องรู้ว่าในอนาคตเขาอยากจะมีชีวิตแบบไหนประสบความสำเร็จแบบไหนงั้นผมจะให้ทุกท่านเป็นผู้นำในชีวิตตนเองเลยตัวตนของท่านในชั่วอายุคนเลยตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของท่านคนคนนั้นเขาควรจะเป็นแบบไหนมีบุคลิกอย่างไรพูดจาแบบไหนมีหน้าตาอย่างไรดูแลตัวเองด้วยวิธีไหนและที่สำคัญคือกิจวัตรเวลาที่เขาใช้ในแต่ละวันหมดไปกับเรื่องอะไรครับผมเชื่อว่าเกือบ100%คนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้จะต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์กิจวัตรในแต่ละวันที่ทำจะต้องเป็นกิจวัตรที่มีความหมายนั่นแหละครับตัวตนที่ท่านสามารถสร้างให้เป็น best version ของตัวเองได้นี่คือกฎแห่งการจัดลำดับสิ่งที่สำคัญลองดูว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเป้าหมายทั้ง3ข้อที่สำคัญที่สุดที่ท่านสามารถเขียนลงไปในสมุดของท่านเป้าหมายนั้นคืออะไรต่อไปจะเป็นกฎข้อที่8ครับกฎแห่งการเข้าถึงใจ connection ครับ the law of connection ผู้นำที่ดีไม่ได้อยู่บนหัวคนแต่จะอยู่ในใจคนเท่านั้นครับกฎแห่งการเข้าถึงใจผมชอบประโยคนึงที่คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาได้เขียนลงไปในหนังสือผู้คนจะจำไม่ได้เลยว่าท่านทำอะไรหรือสอนหรือพูดอะไรให้กับพวกเขาแต่พวกเขาจะจำได้แน่นอนว่าท่านทำให้เขารู้สึกอย่างไรครับหรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งครับความรู้สึกที่เขามีต่อท่านจะเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดโดยที่ท่านอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเลยลองดูครับว่าอิทธิพลที่เราส่งต่อให้กับผู้คนรอบตัวในทุกวันนี้เจ้าอิทธิพลนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกอย่างไรและผมเชื่อว่าเกือบ100%ที่ฟังคลิปนี้อยู่ต่างอยากให้ผู้คนรู้สึกดีกับเราครับไม่มีใครอยากถูกไม่ชอบครับหัวหน้าเพื่อนร่วมงานที่บางครั้งเขาอาจจะเป็นปัญหาที่เล็กๆในชีวิตของเราแต่แท้จริงแล้วเขาก็อยากจะเป็นคนที่ดีในสายตาเราครับนั่นคือความเป็นจริงมนุษย์คือสัตว์สังคมเราต่างต้องการความรักจากกันและกันเสมอและการที่เราจะสร้างความรักให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ความเป็นผู้นำของท่านนี่แหละครับใช้ความเป็นผู้นำสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับคนรอบตัวและเจ้าความรู้สึกนั้นเขาอาจจะพูดออกมาไม่ถูกแต่เขาจะรับรู้ได้อย่างแน่นอนครับนี่คือกฎข้อที่8ผู้นำไม่ได้อยู่บนหัวแต่อยู่ในใจคนต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายที่ผมสรุปมานะครับจากกฎ21ข้อผมสรุปมาเหลือ9ข้อกฎแห่งมรดกครับ the law of legacy ผู้นำจะสร้างสมบัติบางอย่างทิ้งไว้ให้ผู้คนโลกใบนี้เสมอนั่นคือนิยามของผู้นำที่ยอดเยี่ยมครับหากทุกท่านยังจำหนังสือ The 5 Level of Leadership ได้ผู้นำที่อยู่ระดับสูงที่สุดคือผู้นำที่สร้างผู้นำผู้นำที่จะสร้างผู้นำได้เขาจะต้องมีสมบัติหรือความรู้หรือมรดกบางอย่างที่จะส่งต่อให้กับผู้คนได้ผมอาจจะถามคุณผู้ฟังทุกท่านว่าในตอนนี้เป้าหมายที่ท่านมีในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสิ่งนั้นสามารถเป็นมรดกของโลกได้หรือไม่ครับหลายท่านอาจจะมีคำตอบแตกต่างกันไปนะครับแต่แท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราต่างถูกสร้างมาให้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตอบแทนโลกใบนี้เพื่อตอบแทนผู้คนเพราะทุกๆครั้งที่เราเป็น giver หรือเราเป็นผู้ให้เราจะรับรู้ได้ถึงความสุขโดยที่เราอาจจะลืมไปเลยว่าเราจะต้องเสียอะไรไปแต่เรามีความสุขเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับหรือถ้าทุกท่านยังหาสมบัติที่จะทิ้งไว้ให้โลกนี้ไม่ได้ลองดูพอดแคสต์หรือลองอ่านหนังสือ Start with Why ที่ผมเคยได้ทำไว้ให้ก็ได้ครับเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นในการสร้างสมบัติบางอย่างที่มีความหมายที่จะส่งต่อให้กับผู้คนหรือแม้แต่โลกใบนี้นั่นแหละครับคือเหตุผลที่พวกเราทุกคนถูกสร้างขึ้นมานี่ก็เป็นบทเรียนทั้ง9ข้อที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปเป็น9ข้อให้อีกรอบข้อที่1กฎแห่งเพดานความสามารถในภาวะผู้นำของท่านคือตัวกำหนดความสำเร็จข้อที่2กฎแห่งอิทธิพลมาตรวัดผู้นำคืออิทธิพลไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นข้อที่3กฎแห่งกระบวนการครับความสำเร็จในการนำไม่สามารถสร้างได้ภายในชั่วข้ามคืนท่านอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีหรือถึงชั่วอายุคนข้อที่4กฎแห่งการเพิ่มเติมผู้นำคือผู้เติมเต็มความปรารถนาของผู้ตามหรือผู้คนกฎข้อที่5กฎแห่งการนับถือผู้คนจะตามผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเสมอข้อที่6ครับกฎแห่งภาพตัวอย่างที่เห็นจะเด่นกว่าคำสอนข้อที่7ครับกฎแห่งการจัดลำดับสิ่งสำคัญผู้นำจะสนใจแต่ปัญหาตรงหน้าตลอดเวลาไม่ได้เพราะผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์ครับข้อที่8ครับกฎแห่งการเข้าถึงใจครับผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะไม่ได้อยู่บนหัวคนแต่จะอยู่ในใจคนเพราะความรู้สึกคือสิ่งที่คนจะจดจำได้เสมอและข้อสุดท้ายกฎแห่งมรดกผู้นำจะสร้างสมบัติบางอย่างทิ้งไว้ให้ผู้คนและโลกใบนี้ตลอดกาลครับนี่คือหลักความเป็นผู้นำจากหนังสือ The 21 Irrefutable Law of Leadership นะครับกฎ21ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้และผมกล้ายืนยันครับถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมจะโยนหนังสือเล่มนี้ไปให้ตัวเองตอนเด็กอ่าน
เพราะท้ายที่สุดครับไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าท่านจะทำงานมีฐานะเท่าไหร่ท่านสามารถยกระดับความเป็นผู้นำได้แล้วเดี๋ยวความเป็นผู้นำมันจะยกระดับความสำเร็จเหล่านั้นเองเพราะความเป็นผู้นำไม่ได้อยู่ในโลกภายนอกครับแต่อยู่ในความคิดของท่านมันคือกรอบความคิดและสิ่งนี้ฝึกได้ครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับจากหนังสือของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์และเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบทั้ง21ข้อซึ่งจะลึกมากนะครับทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเป็นอิสระครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ